วัสดีครับมาต่อกันนะครับกับอองชองเต EP 2 Recap ครับผม The English Subtitle will come on Monday นะครับโอเคมาต่อกัน EP นี้เราจะเห็นว่าจริงๆแล้วมันทำให้เรามันขยี้อารมณ์2คนมากขึ้นนะ EP ที่แล้วเราเห็นอารมณ์ฝั่งตัวอะเนาะว่าเขารู้สึกดีกับตัวทิวแบบแปลกๆเนาะแล้วก็วิ่งเป็น The Flash ไปหาแม่เป็นความทรงจำแบบว่าเก่าๆสมัยเด็กๆจำได้หมดทุกอย่างเลยใช่แต่ EP นี้เราจะเริ่มเห็นฝั่งทิวบ้างนะเรารู้สึกว่าทิวก็รู้สึกเหมือนกันมันอารมณ์เหมือนกับว่าเขาจะคอยเหมือนกับแบบช่วงตอนที่เขาโดนตำรวจจับเขาบอกว่าก็อยากจะโทรหามึงไงกูจำเบอร์โทรศัพท์เบอร์บ้านนึงได้คือว่าจริงๆเหมือนที่เราคิดกันก็คือว่าทั้งสองคนน่ะมันจำกันได้คือมันมีความอาจจะเหมือนว่าฝั่งทิวก็จำได้ฝั่งอะก็จำได้แต่พอมันมากวนน้ำให้มันขุ่นความทรงจำมันก็กลับมาแถมว่าตัวทิวเขาก็รู้สึกดีกับอ่างนะแล้วว่าคงคิดถึงกันมากด้วยไม่งั้นน่ะมันไม่เอาตุ๊กตามาที่จอกไปอยู่ที่ฝรั่งเศสหรอกจริงทำรู้สึกว่าเขาคงมีอักอยู่ในใจตลอดเหมือนกันใน EP เราจะเห็นว่าจริงๆแล้วตัวทิวเขาค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับอักพอสมควรเหมือนกับแบบอารมณ์แบบจะแย่ๆอักดูที่มันเป็นยังไงคิดอะไรกับฉันหรือเปล่าแล้วเพื่อนเขาพออักเหมือนแค่แกล้งเล่นๆเหมือนกับทำไข่พะโล้อย่างเงี้ยเขาว่าทำให้แต่เขาแบบว่าไม่ได้ทำให้แกหลอกนู่นนี่นั่นแต่ว่าจริงๆเหมือนทิวก็มีความเทสอักอยู่ประมาณนึงนะคือต่างคนต่างแบบลองเชิงกันแหละว่าเธอคิดยังไงกับฉันอะไรอย่างเงี้ยสนใจหรือเปล่าฉันพูดอะไรไปแล้วเธอเอาไปทำเอาไปคิดต่อหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนี่ช่วงจอล้างจานอย่างเงี้ยพูดหลายประโยคเลยที่ทำให้รู้สึกว่าเขาคิดว่าเหมือนทิวกำลังเทสอักเหมือนกันว่าอักคิดอะไรมากกว่าที่ฉันคิดหรือเปล่าแฮมเลยรู้สึกว่า EP เนี่ยเขาค่อนข้างเห็นว่าทิวเหมือนคิดกับอักไปอีกเบอร์แล้วแฮมรู้สึกว่าเขาไม่รู้สึกดีๆกับอักไปอีกเบอร์แล้วเขาก็พยายามจะพรีเซนต์มันออกมาแล้วตัวอักแบบเหมือนยังยักอยู่คืออักเขาก็ไม่กล้าเปิดเผยความรู้สึกจริงๆออกมาทำให้ตัวทิวก็ยังงงอยู่ว่าตกลงอักมันอาจจะคิดไม่อย่างนั้นก็ได้คือเหมือนแบบว่าใจลึกๆเขาอาจจะมีความรู้สึกอะไรที่มันเอ็กซ์ตร้าหรือสเปเชียลแหละแต่ถึงเวลาแล้วถ้าเราพูดไปเลยหรือเราแสดงออกไปมันอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นแล้วมันจะเสียเพื่อหรือเปล่าค่อยๆทีสแล้วก็เทสไปเรื่อยๆว่าสุดท้ายความรู้สึกมันจะพาไปตรงไหนใช่แฮมว่าเป็นว่าอักไม่ได้ทีสแต่อักปล่อยความรู้สึกตัวเองให้มันออกมาแล้วก็เผลอแล้วก็รีบดึงกลับขณะที่ตัวทิวมันทีสอยู่มันกำลังจะแกล้งว่าตกลงมันคิดอะไรกับกูกันแน่วะอย่างเงี้ยมันเป็นประเด็นตรงที่ว่าพอเป็นแบบนี้มันทำให้เขาก็มานั่งรอตอนที่อยู่มหาลัยนู่นนี่นั่นนะว่าทำไมเธอถึงไม่มาตามเวลานู่นนี่คือมันไม่เหตุผลเลยคือหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นเพื่อนที่ต้องกลับบ้านด้วยกันแต่ใจนี่มันความให้ความสำคัญมันดูมากเป็นกว่าปกติแต่พี่รู้สึกว่าซีนตอนที่เขาแบบตัดสินใจแบบฉันไม่ไปอุตส่าห์รอตั้งนานอุตส่าห์วิ่งมาหาที่ไลบรารีแล้วสุดท้ายก็แบบปล่อยไปกับพี่คนนั้นไม่เข้าใจฉันไม่เข้าใจว่าคิดอะไรอยู่ในตอนนั้นทำไมหรือว่าเขามองว่าหรือมันเป็นประเด็นว่าจริงๆตัวเขาพยายามที่เก็บความรู้สึกเพราะเขาคิดว่าจากชนชั้นที่เห็นจากระดับที่เห็นหรือเขาคิดว่าตัวเขาไม่ได้เหมาะสมหมดแล้วเขาเป็นผู้ชายนะว่าเขาคงรู้แหละพี่ผู้ชายคนนี้เข้ามาตั้งใจจะมาแบบยุ่งกับทิวหรือจะมาจีบหรืออะไรก็ว่าไปอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้มาด้วยจุดประสงค์แบบอยากจะมาคุยด้วยปกติว่าตัวอักก็น่าจะรู้ตรงนี้ว่ามันมีช่วงสโลว์ที่เขานึกไปที่เขาหยุดไปแล้วเขามองพี่คนเนี้ยเขาอาจจะคิดว่าหรือคนนี้เหมาะสมกับเขามากกว่าก็ปล่อยให้ทิวไปเจอคนใหม่ก่อนแต่พี่ว่าซีนตอนที่เขามาจอดรถมันก็ค่อนข้างชัดนะคือเหมือนตอนที่เขาไม่ได้มีบทบาทหรือไม่ได้มีไททอลหรือเขาไม่รู้ว่าคนนี้เป็นคือใครแต่วันที่พอจะต้องเข้ามาเรียนแบบฟอร์มอลแล้วขับรถเข้ามายามก่อนนู่นนี่ต้องมีคนหยุดไม่ให้ข้ามถนนอะไรอย่างเงี้ยแล้วได้จอดรถที่พิเศษพอเขาไปจุดสนใจเขารู้สึกว่าเขาเหมือนเคยเป็นคนธรรมดาวันนึงก็กลับไปว่าคนหันมามองว่าใครมากับใครอะไรเงี้ยเขาคงรู้สึกอึดอัดแล้วเขารู้สึกว่าอย่างที่แฮมพูดมันไม่ใช่ที่ที่เขาควรจะอยู่หรือเปล่าทั้งตัวทิวก็รู้สึกตัวอักก็คงแบบเดียวกันว่าคงอักเขาเหมือนว่าหรือว่าเขาคงเป็นเพื่อนได้แต่เขาคงรู้สึกว่าถ้าสเตตัสที่เขาอาจจะคิดมากกว่านั้นหรือจะไปไกลกว่านั้นอาจจะอาจจะไม่ใช่เป็นที่ของเขาก็ได้เขาเล่นเหมือนกับเก็บไว้ก่อนแล้วก็ปล่อยให้คนอื่นเข้ามาก่อนว่าน่าจะเป็นแบบนั้นเพราะว่ามันมีฉากที่โฟกัสไปที่รองเท้าตอนผูกแล้วรองเท้ามันดูเก่าๆดูกระจอกรู้สึกว่าเขาอาจจะต้องการสื่อแบบนั้นว่าเนี่ยดูฐานะแกกับดูฐานะเขาอะไรเงี้ยดูมันต่างกันเลยเพราะจำได้ว่าถ้า EP 1ตอนที่เขาพามาหาอะไรครั้งแรกนั่งรถเมล์มาดูทิวกับอักมีความสุขแล้วอักก็ดูเป็นตัวของตัวเองเนาะมันเป็นที่ที่เขาคุ้นเคยแล้วเขาเลือกว่านี่มันคือความแบบธรรมดาที่เขาเป็นอยู่ทุกวันแต่พอวันนี้ขึ้นรถมาแม่งชีวิตเปลี่ยนเลยแล้วความรู้สึกว่ามันไม่ใช่แหละมันไม่ใช่ที่ที่เขาคงอยู่เขาคงรู้สึกได้แล้วเขารู้สึกว่าถ้าวันนึงทิวมีเพื่อนมากขึ้นแล้วสามารถไปใช้ชีวิตของเขาได้
จริงๆรู้สึกว่าอาจจะไม่ใช่เป็นไม่จำเป็นอาจจะไม่มีความเป็นเขาหรือความสำคัญแล้วก็ได้คืออาจจะไม่ใช่มีความสำคัญในมุมของการเป็นเพื่อนด้วยในมุมของการที่จะไปจีบเขาด้วยหลายๆมุมอะไรเงี้ยคือไม่รู้ว่าตอนนี้มันคิดอะไรในหัวแหละแต่มันคงมีความรู้สึกที่รู้สึกว่าฉันอาจจะไม่เหมาะที่จะยืนตรงนี้อาจจะเข้าไปเจอคนอื่นที่รู้สึกว่าเขาเหมาะกว่าแต่ว่าตัวรองเท้าก็เป็นตัวสื่อประมาณนึงอะไรเงี้ยที่แบบบอกว่าตอนนี้ฐานะของกับคิวมันต่างกันแล้วแต่ว่าคิวไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้วแต่คือมันเพราะว่าคิวมันยังทำได้ว่าผมไปกับพี่ก็ได้แล้วก็งงว่าทำไมไปไหนอะไรเงี้ยทีนี้มาถึง EP นี้ก็เปิด4คนใช่ไหมก็คือนาทีวายโยสายฟ้าแล้วก็ภูผา4คนเนี่ยถ้าดูอย่างเงี้ยดูทรงก็คือแน่นอน4คนเนี่ยถ้าดู behind the scene มาเขาก็การที่เขาเข้ามาหาตัวทิวก็มาด้วยจุดประสงค์อะไรบางอย่างที่แอบแฝงมาไม่ได้มาเพื่อจะคาดหวังแบบชอบหรือว่ารักด้วยหัวใจแต่มันมีเหตุผลสาเหตุอื่นมากกว่าใช่แต่คำว่าพอเรื่องนี้มันก็รู้อยู่แล้วว่าตัวพระเอกจะเป็นใครถูกไหมมันพอจะบอกได้4คนเนี่ยมันไม่ใช่พระเอกอยู่แล้วและจะไม่ใช่พระรองด้วยแต่คือ4คนเนี่ยคือการเข้ามาทำอะไรบางอย่างกับตัวทิวเพื่อหวังผลประโยชน์อะไรบางอย่างอย่างเงี้ยเพราะทุกคนดูเหมือนมีผลประโยชน์ที่ต้องหวังเนาะอย่างสายฟ้าเนี่ยแบบที่พี่แอดบอกอาจจะมาหวังให้ทิวทำให้ตัวเองแมสขึ้นดังไว้ที่สนใจไอ้วายโยเนี่ยคือคนเตะบอลเนี่ยไม่แน่ใจแต่มันก็เป็นเด็กนักบอลทีมมาเป็นทุนเกี่ยวกับนักศึกษามหาลัยกีฬาอะไรอย่างเงี้ยจะเกี่ยวกับเรื่องนั้นส่วนเรื่องนาทีนี่เป็นนักวาดรูปไอ้วาดรูปยังไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรคือมันจะไม่เกี่ยวอะไรกันที่มันต้องวางผลประโยชน์อะไรแหละแต่ส่วนภูผาเนี่ยเหมือนกับคณะทีมชมรมวรรณกรรมของเขาจะถูกปิดอาจจะเกี่ยวอะไรกับเรื่องชมรมหรือเปล่าแล้วถ้าดูใน behind the scene น่ะตัวของภูผามีเรื่องกับแม่ที่บ้านด้วยมีปมด้อยเกี่ยวกับเรื่องแม่ด้วยเลยคิดว่ามันน่าจะมีประเด็นหลายๆอย่างที่เข้ามาเพื่อหวังแล้วคนนี้ดูมาแรงสุดเลยไอตัวละครภูผาเนี่ยแบบโหฉันเล็งตั้งแต่แรกเลยฉันเดินเข้ามาคุยเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่ว่าทิวก็ถือเป็นเด็กที่ดีนะเป็นเด็กที่มีมารยาทรู้ว่าต้องวางตัวยังไงเป็นพี่ปฏิเสธพี่เพิ่งรู้จักกันวันแรกทำไมฉันทำไมฉันต้องไปกินข้าวกับเธออะไรอย่างเงี้ยอุตส่าห์ฉันนั่งรอเพื่อนฉันตั้งนานอะไรอย่างเงี้ยจะกลับบ้านแล้วจริงๆผมไปกับเพื่อนผมดีกว่าอะไรเงี้ยแต่เขาก็คงคิดว่าในเมื่อพี่เขาช่วยเหลือเขาก็คงอยากจะตอบแทนเพื่อให้มันจบกันไปแหละเขาพูดอยู่แล้วว่าให้มันจบกันไปแล้วการพาไปกินอะไรเงี้ยก็ได้ไม่เป็นบุญคุณต่อกันอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วมันคือมันจะเป็นยังไงแล้วพอนี้พอมันไปถึงตอนจบที่มันเปิดตัวองชองเตขึ้นมาว่าองชองเตคือใครแต่ทีนี้เขาเอาหนังสือมาเปลี่ยนปัญหาคือเมื่อกี้หนังสือปกติที่อาจารย์บอกว่าหนังสือห้องสมุดในไทยมันต้องลงรหัสติดที่สันปกบาร์โค้ดที่สันปกสีขาวๆเราจะเห็นทุกเล่มเป็นสีขาวแต่โซนตรงเนี้ยไม่มีสีขาวเลยไม่เข้าใจว่าเป็นทริมพร็อพเขาเอาหนังสือที่อื่นมาใส่หรือเปล่าเลยมันไม่มีโค้ดหรือจริงๆแล้วมันต้องการจะสื่อว่ามันไม่ให้รู้ว่า2เล่มเนี่ยเป็นเล่มเดียวกันหรือเปล่าหรือจริงๆแล้วว่าเล่มที่ตัวทิวยื่นให้มันคนละเล่มคือเราไม่รู้ไงเราไม่รู้ว่าไอ้เล่มที่สอดอยู่ในตู้เป็นเล่มเปล่าจริงๆหรือว่าจริงๆเล่มนั้นก็คือเล่มที่เขียนแล้วก็มีเล่มนึงที่เขียนมาเหมือนกันแต่ยื่นให้ทีเหมือนแบบเล่นชัฟเฟิลกันแล้วก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายเอาเล่มไหนเล่มจริงเล่มปลอมใช่แต่แฮมเชื่อเพราะว่ามันแฮมไปดาวใน behind the scene ว่าแฮมเขาบอกมันจะมีบอสใหญ่อยู่ในเรื่องเนี้ยแฮมคิดว่าบอสใหญ่ไม่เป็นนาทีหรือเป็นภูผาเนี่ยก็เป็นตัวละครทิวเองที่เป็นบอสใหญ่ก็เลยคิดว่าไม่แน่ก็เป็นอีกทฤษฎีนึงคือตัวทิวอาจจะอุปโลกตัวเองขึ้นมาเป็นองชองเตแต่ถ้าพี่ดูไวๆนะลายมือเขาไม่เหมือนกันนะลายมือไม่เหมือนกันแต่ลายมือภาษาไทยที่เขียนไม่ค่อยสวยนะใช่แต่ว่าลายมือตอนเมื่อกี้เขาก็แต่องชองเตกับตัวภาษาอังกฤษไม่เหมือนกันเนาะก็เลยคิดว่าแต่มันมีเพื่อนฉันคนหนึ่งเหมือนกันนะนางมีทักษะคือนางเขียนมือซ้ายแต่ด้วยความที่ว่าเหมือนกับว่านางรู้สึกว่าตอนเด็กๆไม่เหมือนคนอื่นเขียนมือขวานางก็เลยมาหัดเขียนมือขวาเพราะฉะนั้นนางเขียนได้ทั้ง2มือซึ่งลายมือไม่เหมือนกันซ้ายกับขวาเขียนไม่เหมือนกันก็ไม่รู้นะเพราะว่าทางก็คิดว่าถ้ามันจะเป็นทิวทำไมทิวต้องเขียนโดยเมลซองเตวะก็อาจจะเป็นไปได้ว่าถ้าทิวมันอยากจะหาคนรู้สึกว่ามันอยากถ้าคิดได้แบบเร็วๆนะก็คือว่าถ้าทิวมันอยากจะให้อักชอบมันอาจจะรู้สึกว่าเนี่ยมีคนมาคุยกับฉันนะเธอจะอยู่เฉยๆหรอเป็นตัวกระตุ้นว่าทำไมเธอไม่มาจีบฉันเร็วๆเลยเธอจะแบบชอบฉันแล้วบอกมาเลยฉันจะได้ตัดสินใจคบกับเธออะไรเงี้ยมันเลยทำอะไรกระตุ้นขึ้นมาว่าจะเป็นอย่างนั้นแต่อีกแล้วมันเหนือชั้นมากเลยนะก็มันก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะแต่ว่าพอไอ้4คนนี้มันสวมรอยเรื่องมันเลยวุ่นวายขึ้นมันทำให้ต้องไปคอยไปวุ่นวายกับอีก4ตัวละครพี่ว่าถ้าเกิดทิวทำแบบนั้นนะแปลว่าจริงๆแล้วทิวก็ไม่คิดว่าเรื่องมันจะใหญ่โตเพราะว่าสุดท้ายมันก็คงมันรู้กัน2คนใช่แต่คือว่ามันจะมีมันไม่รู้ว่าเรื่องใหญ่โตมันเกิดจากการที่ว่าไอ้บอกว่าจะช่วยกันป่ะแล้วไปประกาศว่าต้องไปดูต่อไปไม่รู้ต้องไปดูตัวต่อไปพี่ว่ามันจะเป็นเรื่องเพราะว่าเนี่ย
take things serious กว่าที่ทิวคิดไว้มึงอยากช่วยใช่ไหมเดี๋ยวกูไปหาไอ้เต๊ะของมึงคือใครแล้วก็ไปหาสุดท้ายประกาศออกไปกลายเป็นว่าอีเต๊ะออกมาอะไรเงี้ยเพราะจริงๆถ้าคิดเร็วๆคือใครว่าคิดเร็วๆทิวมันคงไม่คิดหรอกว่าจะมีใครมาสวมรอยเป็นองชองเตถูกปะถ้าประกาศออกไปก็คงจะไม่มีใครรู้หรอกว่าใครจะมาเป็นองชองเตก็ไม่ใช่เพราะมันไม่มีใครไงเพราะถ้าสมมติทิวมันเป็นคนเขียนเองอ่ะมันถึงเชื่อมั่นว่าจะไม่มีใครออกมาเป็นองชองเตแต่พี่คิดอีกนิดนึงนะตอนที่เขาออกไปจากห้องสมุดทิวไปกับพี่ภูผามีคนแค่ใครที่เห็นนาทีคนเดียวมีนาทีแล้วจริงๆแล้วคนที่รู้หนังสือคือเล่มอะไรถูกไหมอาจจะเป็นนาทีแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือใช่คือพี่ว่ามันอาจจะตื้นๆอย่างก็ได้นะก็อยากรู้ว่าเหมือนแบบเพื่อนเขียนอะไรเข้าไปดูแล้วก็ไปเปิด Google Translate แล้วรู้ว่าเนี่ยคือหมายความว่าเบื่อก็เลยอยากเอาไปเสิร์ชแล้วก็พิมพ์แล้วก็อย่าไปเซงแล้วก็เขียนว่าองชองเตและองชองเตมาจากอะไรชื่อเรื่องในปกเพราะไม่ได้เขียนคำอะไรลงไปก็เลยเขียนองชองเตเข้าไปใช่เพราะว่ามันก็คืออาจจะเป็นปมหรือเปล่าตอนที่เขาพูดตอนกลับบ้านที่กินแกะพะโล้เสร็จแล้วก็แปลไม่ออกพูดให้กับ Google Siri ก็ฟังไม่รู้เรื่องแต่เนี้ยมันคือเขียนไงเขาอาจจะพิมพ์เข้าไปใน Google Translate ออกมาก็เป็นไปได้แล้วเขียนลงไปข้างล่างเหมือนปลอบใจว่าอย่าเพิ่งเบื่อสิแล้วมองแต่แปลว่าอะไรมองเตอร์หรอไม่รู้สิลองเสิร์ชแต่ก็ต้องกูเกิลเหมือนกันฉันจะไม่ยอมให้เรื่องเฉลยทีหลังหรอกฉันต้องรู้ก่อนแปลว่าขี้หกโกหกอะไรเงี้ยก็จะแบบพูดเรื่องมองเตอร์แล้วก็แบบแกเป็นที่บอกว่าไม่ได้อยากกินอะไรอย่างงี้แต่จริงๆแล้วก็คือทำให้เพื่อนนี่แหละใช่ก็แสดงว่าแบบรู้แล้วแต่ว่าคำนี้มันจะกลับมาเฉลยตอนที่มันเป็นไปได้ว่าคำนี้จะมาเฉลยตอนที่เหมือนกับแกโกหกใจตัวเองแล้วแบบมองเถอะแล้วก็คือแบบแกโกหกใจตัวเองหรือเปล่าที่แกแบบไม่ได้ชอบฉันอะไรอย่างเงี้ยพี่เลยคิดว่าถ้าในห้องสมุดวันนั้นน่ะจริงๆแล้วมีแค่นาทีกับทิวเป็นคนเขียนเป็นคนไปหาถูกป่ะแล้วก็ไปเจอพี่เขานอกห้องสมุดด้วยซ้ำพี่เลยคิดว่าคนที่อยู่ในห้องสมุดอีกคนนึงที่ไปจับมือคือนาทีแต่นาทีแหละแต่ตอนจับมือจะเห็นว่ามีหนังสืออะไรอยู่ถูกจริงๆก็แต่มันจำไม่ได้แค่3 คนเองไงแต่ก็นาทีก็ไม่รู้ว่าจะจำเห็นขนาดไหนบอกหนังสือเล่มอะไรผู้ต้องสงสัยมีแค่3 คนคนที่อยู่ในห้องสมุดในเหตุการณ์ก็คือมีนาทีมีแล้วก็ทิวทีเนี้ยบอสใหญ่จะอยู่ใน2คนนี้3คนนี้ถูกป่ะก็น่าจะเป็นไปได้ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนเขียนลงไปองชองเตไม่เกินจากนี้หรอกฉันว่า3คนนี้แหละแต่ถ้าพี่คิดว่านาทีเป็นคนเขียนไงเขาต้องเคลมอยู่แล้วแล้วอีก3คนนั้นน่ะไม่น่าจะมีสิทธิ์ตั้งแต่แรกถูกป่ะพี่เลยคิดว่าเนี่ยน่าจะเหลือแค่2คนตัวหลักนั่นแหละอุ้ยตายแล้วเรื่องมันจะเป็นอย่างนั้นจริงเหรอวะมันจะเขียนให้ตัวเองจริงเหรอวะไม่รู้ว่ะมันก็มีบางคนนะคือบางทีเธอไม่รู้สึกหรอกว่าฉันอยากรู้ว่าเพื่อนฉันคนเนี้ยคิดอย่างฉันก็แอบอุปโลกขึ้นมาว่ามีคนมาแอบชอบฉันแล้วเขียนโน้ตมาให้ฉันอะไรอย่างเงี้ยเอาเพื่อนจะบิวบางคนมีคนส่งโน้ตมาใครก็ไม่รู้ว่าเขาชอบฉันหรออะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นใครกันรู้ไหมมีใครมาเคยปรึกษาฉันกับแกอะไรอย่างงี้หรือเปล่าคือเพื่อจะเซนว่าเพื่อนฉันเนี่ยคิดอะไรกับฉันหรือเปล่าก็อาจจะเป็นไปได้นะเดี๋ยวปล่อยให้โดนดูไปเรื่อยๆแล้วกันประมาณนี้แล้วก็เรื่องนี้ก็เหมือนเดิม EP นี้ก็ยังแนวประเทศไทยนั่นแต่มอเตอร์ไซค์ตัดหน้าทางม้าลายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ชอบที่บอกว่าให้ข้ามให้ก่อนเลยอะไรเงี้ยที่ฝรั่งเศสเป็นไงจริงๆที่ฝรั่งเศสคือถ้าข้ามถนนคนเดินกันยัวเยียมากไม่สนใจรถเลยนะพอที่กฎหมายที่นั่นเขาถือว่ารถแข็งแกร่งกว่าคนต้องเบรกรถต้องเบรกเองใช่แต่ความที่เมืองไทยคือไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยรายการที่มาหยุดรถอะไรแบบเนี้ยมันเหมือนกับอภิสิทธิ์มากๆเข้าใจป่ะแล้วพี่จะบอกให้นะวันที่พี่ไปขับรถเที่ยวเองที่ญี่ปุ่นครั้งแรกแล้ววันแรกเครียดมากคือเจอไฟแดงจะเขียวจะแดงหรืออะไรก็ตามนะก็ต้องระวังพอถ้าเกิดมันส้มปุ๊บคือต้องเบรกแล้วถ้าเป็นสี่แยกที่ไม่มีไฟแดงก็คือต้องเบรกให้ล้อหยุดก่อนนะถึงไม่มีรถแล้วถึงจะออกไปได้ก็คือมันเป็นแบบธรรมชาติของคนที่นั่นเลยแล้วก็เหมือนพอเห็นคนปุ๊บเขายังไม่ถึงไอ้ตังทำอะไรนะแต่เราเห็นแล้วว่าเขากำลังจะข้ามเนี่ยเราต้องจอดแล้วแหละไม่ใช่ว่าเขาไม่ยืนรอด้วยนะก่อนจะถึงเราต้องจอดแล้วคือแบบวันแรกคือเครียดมากเพราะว่ามันต้องปรับตัววิธีการคิดการขับรถใหม่หมดเลยมีเมืองไทยนี่แหละขับไปบ้านขับเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยก็หาทางเอาเองแล้วกันถนนเป็นของทุกคนหาทางกันเองว่าจะเดินหรือจะวิ่งหรือจะขับรถหรือจะยังไงกันนะแล้วก็เหน็บเรื่องของอิทธิพลของพ่อพอสมควรว่าพอมีพ่อที่แบบใหญ่โตอย่างเงี้ยก็ทำให้รู้สึกว่าทุกอย่างมันดูทำนู่นทำนี่มีคนช่วยเหลือก็เหมือนกับยามทั้งหมดเป็นลูกน้องพ่ออันนี้คือลูกชายของลูกเจ้าของแล้วก็ดูแลอย่างดีอะไรเงี้ยมันก็แบบเขาคงอึดอัดเขาก็อยากรู้สึกว่าใช้ชีวิตเหมือนคนอื่นแต่ว่าตัวทิวเขาก็อึดอัดแล้วเขารู้สึกว่าพอทำแบบนี้ไปเหมือนเขามันโดดเด่นมากมันเป็นที่สายตาของทุกคนแน่นอนเขาก็คงไม่อยากจะเป็นคนที่โดดเด่นแบบนั้นในมหาลัยแต่พี่ว่าเนี่ยพอคนอื่นเข้ามาด้วยพอผลประโยชน์เขาก็จะยิ่งรู้สึกว่ากู
กูไม่น่ามาเป็นลูกพ่อมาเรียนที่นี่เลยอะไรเงี้ยมันจะรู้สึกแบบที่เข้ามาไม่ได้มีใครอยากจะเป็นเพื่อนกับเราจริงๆ ถ้าเราคิดแบบเนี้ยเอาแล้วเซติต่อถ้าเราคิดแบบเนี้ยเขาก็อีก3 คนที่เหลือที่เข้ามาที่ไม่ใช่นาทีนะมันก็ต้องรู้ป่ะแต่เพื่อผลประโยชน์ไงสวมรอยก็ไม่รู้ว่าคือถ้าไม่ใช่ในมุมของเราอ่ะเราจะในมุมของเราจะคิดว่า3 คนนั้นไม่ใช่แต่มุมของตัวทิวถ้าทิวมันไม่ได้เขียนเองอ่ะมันจะคิดว่าเป็นใครก็ได้ใช่ใช่ฉันต้องคิดแบบนี้ฉันลืมฉันมัวแต่คิดว่าทิวจะเป็นคนเขียนอะไรเงี้ยโอเคลืมไปใช่เพราะฉะนั้นนะจริงๆแล้วทิวอาจจะแบงก์ก็ได้นะถูกป่ะเดี๋ยวเธอต้องรู้ว่าเดี๋ยวพอตอนมันเผชิญหน้ากันเผชิญหน้ากันแล้วมันรู้แล้วว่าใครถือความลับอ่ะแล้วที่เขาแล้วตัวพระเอกบอกต้องไปถ่ายรูปโฟโต้สต็อกไว้เยอะอ่ะเนี่ยคงเห็นวิวสวยๆจริงที่เราคิดไว้อ่ะกรุงเทพวิวสวยๆต้องมาและอย่างนึงคือเจ้าชายน้อยมาเรื่อยๆเลยแล้วชัดมาก EP นี้คือบอกเลยว่าฉันคือเจ้าจิ้งจอกนะฉันคือเจ้าชายน้อยคือชัดเลยว่าตัวทิวคือเจ้าชายน้อยนะแล้วอักคือจิ้งจอกแล้ว2 คนนี้เขาแบบมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันเชื่อมโยงกันใช่คือพี่ว่ามันเหมือนกับเรื่องนี้มันไม่ขนาดเดาตอนจบแต่คราวนี้ระหว่างทางจะเกิดอะไรขึ้นสิ่งที่เดาอย่างเดียวคือใครคืออองซองเตตามที่เรื่องมันต้องการหาว่าใครคืออองซองเตและเดาแล้วก็ดูว่าระหว่างทางมันเจอปัญหาอะไรเข้ามาแทรกระหว่างที่มันจะไปเจอว่าคนนั้นคือใครแล้วเขาจะได้คู่กับอักยังไงมันเป็นประเด็นเพราะเรื่องนี้มี10 ตอนเลย10 ตอนคือน้อยกว่าปกติอย่างเงี้ยก็ต้องรอดูเรื่องมันก็อาจจะเร็วมั้งเพราะตอนนี้มันกำลังเซตอัพอยู่แหละพอทุกอย่างมันลงล็อกมันคงน่าจะไปเร็วถ้าเธอคิดอย่างนี้นะที่ตอน2ใช่ป่ะอีก4 ตัวละครก็คือตอนคนละ2 ตอนก็มากันครบคนละตอน2 ตอนอย่างเงี้ยก็เป็นไป6-7 ตอนแล้วมันก็ประมาณนี้แหละ10 ตอนน่าจะได้อยู่โอเคครับประมาณนี้นะครับผมกับการรีแคปนะครับองชองเตเดอะซีรีส์ EP ที่2ครับเดี๋ยวมาดูกันต่อ EP หน้า EP น่ารักรู้สึกว่าเขาเล่นกันน่ารัก2 คนเล่นกันหวานมากรู้สึกว่านี่ถ้าไปดู behind the scene นะ2 คนเขาไปเรียนข้างนอกเพิ่มนะเรียน acting เรียน acting เพื่อให้กลับมาแบบแสดงได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่หรอกเพราะว่าเขารู้จักกันมานานเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ไปฝึกกันใช่ป่ะเขาก็จะรู้สึกว่าสนิทความคุ้นเคยไงการเป็นเพื่อนกันมาก่อนและน้องบุ๊กที่ได้เป็นทิวก็คือมีเขินเขาบอกว่าช่วงหลังๆมีหึงจริงแล้วแบบทำไมไม่มาทำอะไรอย่างเงี้ยคือหึงฟอสจริงนะจนฟอสก็งงเหมือนกันอะไรเงี้ยพอมีเขาเล่นกันเขาดูอินมากเขารู้สึกแบบเขาอินบทเวลาเขาจ้องหน้ากันรอดูกันต่อครับสัปดาห์หน้าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยติดตามได้4 ช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้ว Facebook วันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย